เอาอีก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 ใหม่แล้วตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวไม่ถูกเลย ไม่ไหลไปไปเรื่องผีสักอีกป่ะมันควรไม่ผุนก็เลยซ้ำเนี่ยโอ้ยสองลำเครื่องบินสองลำเฮ้ยคุณพี่กลับไปก่อนไปก่อนจุดเลยนะครับผู้ยิงปอดไปทีมงานผู้ยิงปอดชมดีจนมัน3 2 1ไปยกข้างบนก็เป่าดีเห็นซีไว้เหลี่ยมภาพหางกันดีเลยครับยายแต่ว่าข้อมันถกบังยายบังลุ้นกันขนมแปลมันตรงไปกว่านี้นะแบบแต่ว่าหันเบาเลยครับชมดีเบาอันนี้ได้หันตอนนี้ทั้งปลายย่างใหญ่ทั้งปลายย่างด้านขวาทั้งปลายย่างมันแต่ปลายไม่เลี้ยวพวกอาหารครับสำหรับวันง่ายบอกไว้พูดเนาะถ้าว่าเป็นไปได้นะครับถ้าคันว่ามันค่อนข้างซ่าดีเขาจุดรัดเป็นช่วงแล้วพันอย่างตามลงมาอีกครับถ้าไปหาเส้นมันใส่หมวกโจทย์แล้วกูไปถ่ายอยู่ไปโจทย์จากคนนั้นเนาะฐานเนาะจากคนนึงเนาะติดครับเพิ่มไปเด้อครับเพื่อนนี่แหละเพื่อนใดร้อยที่อัพไปนะครับใจเย็นใจเย็นโดนไฟว่างั้นเมื่อไหร่บ้างไม่ได้ระเบิดมันลูกมันยางมันได้ก่อนบ่ทีมงานไหนยายไปถูจังบังวะทีมงานเพชรสายฟ้าคอยทีมงานเพชรสายฟ้าชมดีชมมันอย่าบอกว่าจูดลงไฟนั่นก่อนยายยังอย่าพอช็อตเอาให้อิ่มทำก่อนแล้วครับว่าจะไปหอดรัดที่3ที่เจ้าชิมาเว้ามันสิขาดอีก2 รอบกูนี่ขอเพชรสายฟ้าโอ้ยขนวนเจ้ามันทราบโอ้ยขนวนแบบมันไล่ไปหอดกูแล้วขึ้นไปพุ่นผมไปจนขึ้นไปหอดไผหมดเกิน5 นาทีแล้วครับโอ้ยว่าโอ้ยมือไล่หมดดอกคือแนวนี้แล้วเรายกธงใหญ่เสร็จแล้วยกธงเขียวจุดลัดรถธงใหญ่หรือธงเขียวขึ้นขอทีมงานเพชรสายฟ้าชมดีชมมันเอาอีกแล้วงานเขาแล้วเขาจูดลัดเลยจูดลัดรถ3 ปีบอกเข้าใจง่ายเข้าใจโอ้ยยังสิขึ้นบ้องกันทุกเว้ยโอ้ขนวนเจ้าทราบโอ้ขนวน
แปมแรง เนาะคือตะกี้ไหมเนาะ โอ้ยแวนบูเดี่ยวหอดหอดข้างมันลักษณะนี้แม่โอ้ยขนวนเจ้าเอ็ด นี่บักไล่ พูด บักไล่ต่างยังไง เนี่ยพวกเนี่ยของแกอยู่ บ่บางใหญ่ก็ใหญ่ เนี่ยมันต้องประมาณนี้เลยต้องเรียน อันน้อยก็ใหญ่ ตามเลย ทำงานรู้จบเช้ากันไว้ทำงานเป็นสายฟ้าชมดีชมมัน3-2ไป หลังคือเขา ได้ไอ้ล แม่หัวชิบหายเลยบางได้หมุนไปก็ ำพอแบบบางใหญ่ก็เพิ่งไล่ แห้งเลยบอก ไล่ ว่า กันขึ้นกันแล้ว ระวังมึงไม่ผูเลย โยกตัวจากด้านซ้าย เจ้าแล้วของไปฟูเบิร์ดเหรอเบิร์ดเจ้าของไปฟู ยังนมยังไหล แล้วมันคือจูดลงไปหน่อย เตะสู้ โอ้จังยังเป็นยัง ตีหรือยัง ว้า ตีหรือยังเลิกตีหรือยังพอหายนะครับแบบนี้เสียหายพอแบบเบิร์ดทักพอยาวไปแล้วครับโอเคครับเอาไฟเย็นนะพวกเรา นี่ยังไฟใหม่เป็น จะลงไฟเด่นตัวเองลงมาหลายนะง่ายเอาเบามาสู่ข้อยาวเสียเหลือเกิน แม่ฟัง เอ็นตูซ่า การเดินทางพิธาน ตัวไก่บอกผูเนาะ กลัวมันกระเทือนเบิร์ดแล้วไม่มันไปนะ ใส่น้ำหลายบ่เนี่ย เอาแล้วเฮ้ยไฟฟูแตกแตกป้อมกันป้อม อ่า แตกป้อมกันเรื่องไฟฟูเนี่ย หางก็ถือว่าใส่ได้นะครับหางดีอยู่หางดีนะครับเต็มต่ำผสม นี่ยังเนี่ยมันไฟฟูได้ยัง 100,000ไป โอ้ น้ำน้ำหางนั่นใส่ได้แต่ว่าเด็กตัวเองมากตำเส้นเหลือเกินเนี่ย เอาแล้วเอา จวนหัวโตเตไปได้คือกันจังหวะแรกผ่านไปหน่อยติดตามให้ไม่มีปัญหาในฝาขาว140พันไปเอาใหญ่จะต้องชัดเจนเบิ้งนำกันเอาตำบอมเม่กับกรรมการเบิ้งเขา4เบิ้งเห็นยังไงให้จังสัญญาเบิ้ง4น้ำเขาเนี่ย150-60พันไปน้ำหนักดีแต่องศามันต่ำมันได้ทุกย่ายได้ทุกอีกน้ำหนักหางเนี่ยสุดยอดแต่องศามันต่ำบังไฟใหญ่เสียบังไฟใหญ่บังไฟใหญ่เสียบังไฟใหญ่สิลงก่อนบังไฟดอย200ผ่านไปบังไฟน้อยบังไฟใหญ่เสียทำเวลานะผ่านแล้วผ่านเลยนะจะมาแตกคักแตกแน่ไฟน้อย220ผ่านไปไฟใหญ่เจ๋ริจิกดิทหารติดตามไปได้ทุกอย่างเห็นยังได้ให้จักสันนี่ละเขาว่าข้ามแสงระเบิดยุค